จดำขำของมิ้งพูดเลยพอมีคิวว่างปุ๊บก็รีบตามติดพี่สุกริตปั๊บส่วนตัวหรืองานคะพี่จอยคือแฟนรายการดาวกระจายนะครับนี่ตามติดมาถึงเชียงใหม่เลยเหรอครับก็คิวยังว่างนี่คะก็เลยขอตามติดพี่ๆนิดนึงว่าพี่ๆมาเชียงใหม่ทำอะไรพกใครไปหรือเปล่าน้องโมน้องมนน้องอะไรมาอยากรู้ว่าเป็นไงตามมาเลยครับอุ๊ตะถึงขั้นปิดปากพาออกกันไปเลยมีรับลมคมไหนนะเนี่ยว่าแต่จะพาสาวจ้อยดำขำของเราไปไหนคะหนุ่มดีโอ้ยพามาที่ไหนเนี่ยพี่ๆนี่เป็นจุดนึงของเชียงใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะพบปะแฟนเพลงอีกรูปแบบนึงเราก็นึกว่าจะพาสาวมาสวัสดีพ่อแม่ที่เชียงใหม่ก็อุตส่าห์ตามเธอไม่ได้พามาหรอกแต่รู้ว่าเนี่ยเธอแฮปปี้ไปดูเลยไหมเออไปเคยรู้สึกว่าเพลงมันมีแพนด้าไหมเวลาขึ้นมาเมืองไทยปุ๊บเราจะแห่รอบเมืองอะไรเงี้ยนี่คือเราจะรอบเมืองเชียงใหม่เลยเหรออุ๊ยงั้นเราเกรงใจเรานั่งรถสองแถวตามได้ไหมแล้วแต่เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าไม่ธรรมดาจริงๆเพราะหนุ่มบี้ขอขึ้นรถแห่รอบเมืองเชียงใหม่พบปะแฟนๆทั้งไทยและเทศอย่างที่เห็นพูดเลยว่าทำเอาการจราจรติดขัดเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่หนำใจหนุ่มบี้ขอเอาใจแฟนๆเปิดมินิคอนเสิร์ตโชว์สเต็ปร้องสดไม่มีลิปซิงค์ตรงใจกลางเมืองเชียงใหม่ลานน้ำพุหน้าห้างเมย่าซะเลยเรียกว่าปาร์ตี้อย่างว่าไรภาคกับบี้สุกริตที่ภาคเหนือเต็มอิ่มฟินเวอร์กันสุดๆเลยใช่ไหมคะพี่บี้เราคือคนเราให้ถูกใจเขาไม่ทำยังไงคนมันกำลังเศร้าเชื่อเกิดบนไหวไปแค่ไหนมาเศร้ากันมากคือหาคนที่บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะปาร์ตี้ยังว่างไตรภาคไตรภาคนี่หมายถึง3ภาค3ภาคไตรภาค3เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอกันบ่อยแล้วนะกับแฟนๆจากกรุงเทพไปโปรโมทเพลงไปอะไรทั้งที่แต่ว่าแฟนๆตามต่างจังหวัดที่เขาโหวตให้เพลงขึ้นเป็นอันดับของประเทศอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเราก็เลยไปขอบคุณเขาดีกว่าก็เลยไป3ภาคก็เลยเลือกเป็นภาคเหนืออีสานภาคใต้ขอนแก่นขอนแก่นจ้ะเดี๋ยวก็เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ตอนเชียงใหม่นะฮะแล้วภาคใต้เดี๋ยวสงขลาอำเภอหาดใหญ่จ้ะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบี้นะที่ให้มาตามติดวันทำงาน1วันกับบี้ขอบคุณค่ะดาวกระจายครบรอบ25ปีบนถนนเสียงเพลงทั้งทีหนุ่มมอสและเอทามโชว์บิสเลยจัดหนักจัดใหญ่กับคอนเสิร์ตปฏิภาณปาร์ตี้25ปีมิสเตอร์มอสที่จัดขึ้นถึง2รอบณรอยัลพารากอนฮอลล์เปิดปาร์ตี้เมดเล่เพลงเร็วสลัดสะบัดพร้อมพาแฟนๆยกกันสนั่นฮอลล์แถมยังมีโชว์น่ารักน่ารักที่ลูกสาวน้องสโนร่วมขึ้นเวทีกับคุณพ่อให้แฟนๆได้เอ็นดูปรบมือสนั่นและขึ้นชื่อว่าปาร์ตี้ทั้งทีงานนี้พี่มอสก็เลยขนทัพเพื่อนพ้องนักร้องร่วมวงการมาเพียบเรียกว่าจัดเต็มสมกับที่แฟนๆคิดถึงมอสปฏิภาณจริงๆค่ะ